สวัสดีครับผมชื่อพลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องผีที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วตอนที่พ่อของผมป่วยหนักและยังไม่จากไปผมถูกแม่บังคับให้บวชเพื่อให้พ่อได้เห็นผมในชุดผ้าเหลืองก่อนที่พ่อจะจากไปผมลังเลใจมากเพราะงานที่ผมทำกำลังไปได้ดีแต่สุดท้ายผมก็ต้องยอมทำตามที่แม่ขอแม่บอกกับผมว่ามีวัดชนบทอยู่ทางแถบอีสานที่พ่อกับแม่มักจะไปกราบไหว้พระอาจารย์ที่เคารพนับถือแต่หลังจากที่ผมเข้าม.ปลายพวกเราก็ไม่ได้ไปวัดนั้นอีกเลยแม่อยากให้ผมไปบวชที่วัดนั้นเราสองคนจึงขับรถไปที่วัดแต่ไม่ได้เจอกับพระอาจารย์ที่พ่อกับแม่เคารพนับถือพบเพียงแค่เจ้าอาวาสและเจ้าอาวาสก็ยินดีที่จะบวชให้กับผมในวันที่ปลงผมพ่อของผมก็มาร่วมปลงผมให้ด้วยและผมก็ตัดสินใจจะบวชอยู่ที่วัดนั้นเป็นเวลา15วันแต่มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกเพราะผมไม่ค่อยเจอพระรูปอื่นในตอนกลางวันเลยมักจะเห็นในเวลากลางคืนเท่านั้นเช้าวันแรกที่ออกบิณฑบาตผมเจอพ่อกับแม่มารอใส่บาตรและมีชาวบ้านคนอื่นๆมาร่วมใส่บาตรด้วยชาวบ้านถามผมว่าเป็นพระธุดงค์มาจากไหนผมก็บอกว่าเป็นพระบวชอยู่ที่วัดนี้ชาวบ้านมีอาการเหมือนจะตกใจแต่ไม่ได้พูดอะไรก่อนจะรีบกราบลาผมแล้วขี่รถจากไปคืนนั้นเป็นคืนแรกที่ผมได้พักในกุฏิใหม่ผมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เงียบสงัดและวังเวงอย่างบอกไม่ถูกกุฏิของผมเป็นไม้เก่าๆมีหน้าต่างเล็กๆที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของป่าไม้รอบๆวัดได้ช่วงหัวค่ำผมก็สวดมนต์และนั่งสมาธิตามปกติแต่เสียงหมาหอนที่ดังขึ้นเรื่อยๆทำให้ผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ผมพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงเสียงธรรมชาติแต่ใจลึกๆก็รู้สึกกลัวมากเพราะถึงผมจะไม่เคยพบเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติที่เรียกว่าผีหรือวิญญาณจริงๆก็ตามแต่ในชีวิตนี้ผมก็ไม่คิดว่าอยากจะเจอหรอกครับในคืนที่2ขณะที่ผมกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้กุฏิของผมพยายามสงบสติอารมณ์ไม่ให้ตัวเองกังวลใจไปมากกว่านี้แต่เสียงนั้นก็ไม่ยอมหยุดมันเดินไปเดินมารอบๆกุฏิของผมเหมือนกับกำลังสำรวจอะไรบางอย่างผมนั่งสมาธิต่อแต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆผมตัดสินใจลืมตาขึ้นและมองออกไปนอกหน้าต่างในความมืดนั้นผมเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลผมคิดว่าคงเป็นพระรูปอื่นที่อาจจะออกมาเดินจงกรมหรือออกไปเข้าห้องน้ำในตอนกลางคืนแต่เมื่อเงานั้นค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตาผมก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจพยายามที่จะไม่คิดฟุ้งซ่านเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่าผมอาจจะตาฝาดและคิดมากไปเองก็ได้เช้าวันต่อมาผมออกไปบิณฑบาตตามปกติพ่อกับแม่ก็มารอใส่บาตรอยู่เหมือนเดิมแต่ผมสังเกตเห็นว่าชาวบ้านบางคนที่เคยใส่บาตรกับผมดูเหมือนจะพยายามหลบสายตาและพยายามเลี่ยงไปทางอื่นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรจนเมื่อกลับมาถึงวัดเจ้าอาวาสก็ได้เรียกผมไปพบที่กุฏิของท่านครับพระพลท่านอย่าหวาดกลัวไปเลยนะเรื่องบางอย่างในวัดนี้มันอาจจะทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจแต่ขอให้ตั้งมั่นในธรรมและทำสมาธิต่อไปตั้งใจเรียนรู้พระธรรมให้มากๆคืนนั้นผมนอนหลับไม่ค่อยสนิทเพราะเสียงหมาหอนที่ดังอยู่รอบวัดจนถึงตอนที่ผมกำลังจะหลับผมก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้อย่างแผ่วเบาผมลุกขึ้นนั่งและมองไปรอบๆกุฏิแต่ไม่เห็นใครและเสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ผมตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูแต่เมื่อเปิดประตูออกมาเสียงนั้นก็หายไปทันทีพอถึงช่วงกลางวันผมได้เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังแม่จึงบอกกับผมอย่าไปสนใจเลยพระท่านอาจจะเป็นแค่เสียงลมพัด
หรือเสียงสัตว์ทั่วไปที่อยู่บริเวณนั้นก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่แม่พูดถึงจะเป็นวัดที่อยู่ในป่าแต่ก็ไม่น่าจะมีสัตว์อะไรที่ร้องได้เหมือนกับคนร้องไห้แบบนั้นในคืนที่4ตอนที่ผมกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิผมได้ยินเสียงคล้ายกับคนเดินเข้ามาในกุฏิผมลืมตาขึ้นแล้วเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ที่มุมห้องผมเลยถามออกไปท่านเป็นใครครับแต่เงานั้นไม่ได้ตอบอะไรและหายไปผมรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากขนลุกไปทั้งตัวหน้าชาและหนาวสั่นแบบที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ว่าทำไมอากาศรอบๆตัวผมถึงเย็นลงแต่ผมก็พยายามที่จะสงบสติอารมณ์เพราะคิดอยู่เสมอว่าผมในตอนนี้กำลังอยู่ในผ้าเหลืองวันต่อมาผมตัดสินใจไปถามเจ้าอาวาสเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ท่านเจ้าอาวาสก็ยังยืนยันคำเดิมว่าให้ผมตั้งใจเรียนรู้พระธรรมต่อไปอย่าได้สนใจสิ่งที่อยู่รอบตัวให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราตั้งใจเท่านั้นถึงผมจะรู้ดีว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นเป็นอะไรแต่ผมแค่ต้องการคำยืนยันเท่านั้นทำให้ผมต้องยอมอดทนอยู่แบบนี้ต่อไปในคืนวันเดียวกันตอนที่ผมกำลังจะนอนผมก็ได้ยินเสียงคล้ายกับคนเดินวนเวียนอยู่รอบๆกุฏิอีกครั้งผมพยายามไม่สนใจและหลับตาลงแต่เสียงนั้นก็ไม่หายไปผมตัดสินใจลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่างและมองออกไปให้รู้แล้วรู้รอดว่าที่มาของเสียงคือใครหรืออะไรแต่ก็ไม่เห็นอะไรครับเห็นเพียงความมืดและป่าไม้รอบๆผมจึงกลับเข้ามานอนและพยายามไม่คิดมากจนในคืนที่8ตอนที่ผมกำลังนั่งสมาธิอยู่ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใกล้ๆหูผมลืมตาขึ้นมาแต่ไม่เห็นใครผมจึงพยายามตั้งสติและนั่งสมาธิต่อไปแต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังอยู่ผมเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆจนเสียงนั้นตะโกนออกมาดังๆมึงมาทำอะไรในที่ของกูผมสะดุ้งตัวโยนแต่พอมองไปรอบๆกลับไม่เห็นใครครับบอกตรงๆว่าตอนนั้นผมตกใจจนเกือบจะฉี่ราดแล้วแต่เพราะคิดว่ายังไงผมก็ยังอยู่ใต้ร่มผ้าเหลืองไม่มีอะไรที่จะเอาชนะมันได้แน่ๆคืนนั้นผมก็เลยเปิดไฟนอนทั้งคืนเลยครับเช้าวันต่อมาผมออกไปบิณฑบาตเหมือนเดิมชาวบ้านบางคนมองผมด้วยสายตาที่แปลกๆแต่ผมพยายามไม่สนใจและเดินบิณฑบาตต่อแต่พอมาคิดดูดีๆก็สังเกตได้ว่าไม่ได้มีชาวบ้านคนไหนใส่บาตรให้ผมเลยนอกจากพ่อกับแม่ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่แปลกมากครับทุกอย่างยังคงดำเนินไปเหมือนเป็นเรื่องปกติจนเข้าสู่คืนที่10แล้วผมได้ฝันเห็นภาพที่น่ากลัวมากๆเป็นครั้งแรกผมฝันเห็นเงาดำๆยืนอยู่ข้างที่นอนของผมมันจ้องมองผมด้วยดวงตาที่ดุดันและน่ากลัวมากดวงตาแทบจะถลนออกมาจากเบ้าผมพยายามจะตื่นขึ้นแต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังกดทับอยู่บนตัวทำให้ผมไม่สามารถขยับตัวได้พอผมดิ้นจนหลุดออกมาได้ก็ได้รู้ว่านั่นน่าจะเป็นอาการที่เขาเรียกว่าผีอำร่างกายของผมในตอนนั้นมีเหงื่อท่วมตัวและรู้สึกว่าหัวใจของผมมันเต้นแรงมากๆจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอกเลยล่ะครับและเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ก็คือเหตุการณ์ใน5 คืนสุดท้ายก่อนที่ผมจะได้สึกออกมาครับในคืนต่อมานั้นผมก็สวดมนต์อยู่ในกุฏิของตัวเองเหมือนอย่างที่เคยทำก่อนจะนั่งสมาธิแต่ดูเหมือนว่าในคืนนี้จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเร็วกว่าปกติผมได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆผมจึงหยุดนิ่งและเงียบจนเสียงเคาะนั้นดังขึ้นอีกครั้งผมเลยตัดสินใจถามออกไปใครครับไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาผมคิดอยู่สักพักว่าจะออกไปเปิดประตูดีไหมสุดท้ายผมก็ตัดสินใจที่จะเปิดประตูออกไปดูแต่ก็ไม่เห็นใครเหมือนเดิมตอนนั้นยอมรับเลยครับว่าผมเริ่มจะชินกับเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วผมปิดประตูและกลับเข้ามาในกุฏิ
เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้งก่อนที่มันจะเคาะดังมากขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนกับจะพังประตูเข้ามาเลยแต่ผมก็ทำได้แค่นิ่งและพยายามตั้งสติคืนนั้นผมนั่งหลับตาและทำสมาธิจนทุกอย่างมันเงียบและสงบลงแล้วมันก็ผ่านพ้นไปอีกคืนครับในคืนสุดท้ายของการบวชที่วัดนั้นความน่ากลัวมันก็มาถึงขีดสุดครับพอพระอาทิตย์ตกดินบรรยากาศรอบวัดก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้ปลิวผ่านไปมาหลังจากที่ผมสวดมนต์เย็นเสร็จผมก็กลับมาที่กุฏิของตัวเองบรรยากาศมันดูเงียบเหงาและวังเวงกว่าทุกครั้งผมตัดสินใจนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบพยายามไม่ฟุ้งซ่านคิดอะไรมากแต่จู่ๆไฟทั้งวัดก็ดับลงความมืดเข้ามาแทนที่พร้อมกับเสียงหมาหอนที่ดังระงมขึ้นมาในทันทีผมพยายามใช้ไฟฉายส่องดูไปรอบๆกุฏิและสิ่งที่เห็นก็ทำให้ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับเงาดำๆที่ผมเคยเห็นในฝันกำลังยืนอยู่ที่มุมห้องมันขยับเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆมีเสียงฝีเท้าหนักๆดังตามมาผมตัดสินใจรีบไปที่ประตูและเปิดประตูออกจากกุฏิของตัวเองไปผมพยายามตามหาเจ้าอาวาสหรือพระรูปอื่นๆแต่ก็ไม่เจอใครเลยเดินไปที่โบสถ์ตอนที่ผมไปถึงผมก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากด้านในของโบสถ์เสียงมันแผ่วเบามากแต่ก้องอยู่ในความมืดผมใช้ไฟฉายส่องไปที่พระประธานแต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ผมตกตะลึงอีกครั้งพระประธานที่เคยงดงามสีทองอร่ามตอนนี้มันอยู่ในสภาพที่พังและเสียหายก่อนจะมีเงาสีดำมากมายปรากฏให้เห็นในโบสถ์ที่ด้านหลังองค์พระประธานนั้นผมรีบออกมาจากโบสถ์แล้ววิ่งไปที่กุฏิเจ้าอาวาสพยายามร้องเรียกเจ้าอาวาสแต่ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆจากนั้นประตูก็ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆเหมือนกับฉากในหนังเลยล่ะครับกุฏิของเจ้าอาวาสว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ไม่มีแม้แต่ข้าวของสักชิ้นอยู่ในนั้นก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆใกล้ๆหูเสียงนั้นพูดอะไรบางอย่างที่ผมฟังไม่เข้าใจผมวิ่งออกมาจากกุฏิและหาทางออกจากวัดแต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เหมือนกับถูกล้อมรอบด้วยเงาดำๆที่ตามติดผมไปทุกที่ผมวิ่งกลับไปที่กุฏิของตัวเองหวังว่าจะหาที่หลบแต่พอเปิดประตูเข้าไปกลับพบว่ากุฏิของผมเต็มไปด้วยเงาดำปริศนาพวกนั้นพวกมันยืนล้อมรอบตัวผมและเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆผมคิดจะวิ่งออกจากกุฏิไปอีกรอบแต่ประตูมันก็ถูกล็อกจากด้านนอกผมใช้ไฟฉายส่องไปที่มุมห้องก็เห็นลางๆว่ามีร่างของพระรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่เลยเดินเข้าไปหาโดยไม่ทันคิดว่าจะมีพระรูปอื่นมาอยู่ในกุฏิของผมเองได้ยังไงจนผมได้เข้าไปใกล้กับพระรูปนั้นและได้เห็นว่าพระรูปนั้นไม่มีหัวผมตกใจจนเกือบจะเป็นลมแต่ก็ยังประคองตัวเองเอาไว้ได้ก่อนที่ผมจะรู้สึกเย็นวาบที่ไหล่และรู้สึกได้เลยว่ามีมือเย็นๆมาจับที่ไหล่ของผมและนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมสติแตกที่สุดเลยครับผมตัดสินใจถีบประตูกุฏิของตัวเองและตั้งหน้าตั้งตาวิ่งออกจากวัดในตอนที่ออกมาจากวัดได้ข้างนอกวัดก็ไม่มีแสงสว่างอะไรเลยครับมีแต่ความมืดมิดล้อมรอบตัวผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกกลืนหายเข้าไปในความมืดแต่ก็พยายามวิ่งออกไปตามถนนที่เป็นดินแดงตามเส้นทางที่คุ้นเคยกับการออกไปบิณฑบาตจนสุดท้ายผมก็วิ่งด้วยเท้าเปล่าเข้าหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดมาได้เวลาในตอนนั้นก็เช้ามืดพอดีเลยครับผมก็ได้เจอกับชาวบ้านที่เข้ามาช่วยเหลือเพราะเห็นผมวิ่งด้วยท่าทางตื่นกลัวมาทั้งที่อยู่ในสถานะของพระสงฆ์และผมก็ได้รู้จากชาวบ้านว่าวัดแห่งนี้ร้างมานานหลายปีแล้วเพราะเหตุการณ์ความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
ที่นำไปสู่การฆาตกรรมและอำพรางพระและเด็กวัดถูกฆ่าตายทั้งหมดและวิญญาณของพวกเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่และคงพวัดร้างมานานและมีพวกสัมภเวสีมาอยู่ร่วมด้วยนับเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยลืมเลยครับจนตอนนี้ผมแต่งงานมีลูกโตแล้วผมก็ยังเก็บเรื่องนี้ไว้เล่าต่อให้ลูกของผมฟังเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดจนลูกของผมแนะนำให้ส่งเรื่องเข้ามาที่ช่องเล่าเรื่องผีนี่แหละครับก็หวังว่าจะทำให้พี่ๆน้องๆที่ได้ฟังได้รับความบันเทิงกันไปไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ฟังเพื่อความสนุกถือว่าเป็นลุงคนหนึ่งมาเล่าเรื่องให้ฟังก็แล้วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ